สวัสดีครับพี่ๆชมรมคนรักเครื่องเสียงทุกคนนะครับวันนี้ผมก็มีเจ้าตัวคลิปนะครับผมเป็นซับวูฟเฟอร์นะครับผมมีพี่ชายท่านหนึ่งนะครับส่งมาให้เราเช็คนะครับส่งมาจากต่างจังหวัดบอกว่าส่งร้านซ่อมแถวบ้านแล้วเขาทำไม่ได้นะครับผมเพราะว่าตัวนี้เป็นระบบสวิตชิ่งนะครับผมสำหรับตัวคลิปตัวนี้ราคาก็สูงพอสมควรนะครับผมสำหรับตัวนี้ผลิตและนำเข้านะครับผมตัวนี้ใช้ไฟ200นะครับบ้านเราได้เลยนะครับผมมาดูด้านในกันบ้างนะครับผมเพราะว่าพี่ชายเขาส่งมาเฉพาะตัวบอร์ดตัวนี้นะผมไม่ส่งมาทั้งตู้นะครับผมถ้าทั้งตู้คงหนักน่าดูนะครับตัวนี้ก็ราคาเป็นหมื่นเหมือนกันนะครับสำหรับตัวคลิปตัวนี้มาดูด้านในนะครับผมตัวนี้ก็เป็นด้านในของตัวซับวูฟเฟอร์คลิปนะครับถ้าออกเสียงให้ดีก็คลิปเชอร์นะครับผมไม่ใช่แคปชั่นนะตัวนี้ก็เป็นอันนี้เป็นชุดขยายเสียงนะผมเป็นซับวูฟเฟอร์นะเป็นระบบคลาส D นะผมสำหรับตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวโทนคอนโทรลสำหรับปรับเสียงเบสนะครับผมเกณฑ์เสียงเบสนะครับผมว่าต้องการความถี่เท่าไหร่นะครับก็ปรับได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็จุดพีคมันอยู่ตรงนี้ครับผมเท่าที่ผมเช็คนะฝั่งนี้เป็นจุดจ่ายไฟนะผมเป็นสวิตชิ่งนะผมแบบง่ายๆนะครับเป็นแบบเซลล์มอดนะผมจะเห็นได้ว่ามันมีอุปกรณ์บางตัวหายไปนะครับเดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้ดูนะครับว่าตัวไหนหายไปบ้างนะครับถอดออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมสำหรับตัวชุดขยายแล้วก็ชุดจ่ายไฟนะผมอยู่ในบอร์ดเดียวกันนะครับสำหรับตัวนี้จะเห็นนะครับตรงนี้นะครับผมเป็นน่าจะขึ้นต้นด้วยคิวสันนิษฐานได้เลยว่าเป็นไม่ทรานซิสเตอร์ก็เป็นมอสเฟตนะผมที่ทำการสวิตชิ่งจากไฟฝั่งทางไฟสูงนะผม300 โวลต์คัพปิ้งมาฝั่งนี้นะผมเดี๋ยวนำมาฝั่งนี้เพื่อมาเลี้ยงชุดวงจรขยายนะครับแต่ตัวนี้นะครับผมหัวใจหลักอยู่ตรงนี้ก็คือเจ้าโมดูลนะครับผมเหมือนจะมีโมดูลคอนโทรลด้วยนะครับลายปิ้นก็เยินพอสมควรนะผมดูด้านล่างนะครับก็ผ่านศึกมาค่อนข้างเยอะครับผมเดี๋ยวผมจะลองค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตลองดูนะครับว่าเจ้าตัวนี้หน้าตาโมดูลมันเป็นยังไงนะครับนี่ก็เป็นหน้าตาเต็มๆของตัวซับวูฟเฟอร์กับคลิปนะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นซับ12 นิ้วนะครับผมก็ตัวใหญ่พอสมควรถ้ายกมาทั้งเซตนะผมดีแล้วที่พี่เขาส่งมาเฉพาะตัวบอร์ดนะผมเดี๋ยวไม่มีที่เก็บอีกนะฮะตัวนี้ต้นกำเนิดอยู่ที่อเมริกานะผมสำหรับคลิปนะครับนี่คือบอร์ดที่เราตามหานะครับผมใกล้เคียงสุดๆเลยตัวนี้ต่างกันแค่ตัวนี้มีคาปาซิเตอร์ตัวเดียวนะผมแต่ตัวนี้มี2ตัวเพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นใช้ไฟ100 โวลต์นะครับอันนี้ใช้ไฟ200นะครับต่างกันแค่ตรงนี้อย่างอื่นก็แทบจะเหมือนกันทุกอย่างนะครับผมตัว L C นี่ก็เป็นไมล่าแต่ว่าเป็นคนละแพ็กเกจกันนะครับผมอันนี้เป็นบล็อกโอเคนี่ครับผมที่เราตามหาคือบอร์ดตัวนี้นะครับผมนี่น่าจะเป็นใช้ทันเตอร์คู่นะครับผมสลับกันทำงานนะครับผมแต่ว่าหม้อแปลงจะต่างกันหน่อยนะครับ
บอร์ดผมไปเจอในเว็บของฝรั่งเศสนะผมนี่คือหน้าตาบอร์ดมันนะครับจะทำยังไงดีละทีนี้จะกัดลายพิมพ์ใหม่ดีหรือว่ายังไงดียากเลยนะครับสำหรับตัวนี้แต่อุปกรณ์ก็ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะผมเดี๋ยวผมลองหาลายวงจรนะครับเพื่อจะมาบิวตัวนี้ขึ้นนะครับอุปกรณ์น่าจะหาซื้อในบ้านเราได้ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับเรื่องแก้ไขดัดแปลงนี่ต้องยกให้เราเลยนะครับโอเคเดี๋ยวขอหาก่อนแป๊บหนึ่งนะครับเจอแล้วครับนี่ลายวงจรนะครับผมเดินลายไม่ยากนะครับผมอาจจะใช้ปากกาเคมีแล้วก็ใช้น้ำยากัดปิ้นกัดเลยก็ได้หรือว่าใครขี้เกียจนะครับผมจะใช้ปิ้นอเนกประสงค์ก็ได้นะครับผมจะปิ้นจุดไข่ปลาหรือว่าลายตรงอย่างนี้ก็ได้นะครับน่าจะไม่ยากเพราะว่าอุปกรณ์ไม่ค่อยเยอะนะครับเนี่ยถ้าดูจากตรงนี้นะผมตัวนี้เขาบอกมาเกือบหมดแล้วนะครับเหลือเราแกะค่า r นะครับตัว c พวกนี้ไม่น่ายากเดี๋ยวจะมาลองทำดูนะเพราะว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงเราจะปลูกชีพเจ้าตัวคลิปตัวนี้ได้ไหมนะครับคงไม่ยากเกินความสามารถสักเท่าไหร่นะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูกันครับผมเสร็จแล้วครับผมนี่ดูเลยนะครับแบตก็จะหมดเป็นไงล่ะเหมือนกันเดะเลยและการอุปกรณ์เจอในนี้พอดีครับผมคล้ายกันไหมไม่ใช่ก็ใกล้เคียงแล้วฮะครับก็เสร็จสิ้นไปนะครับผมสำหรับตัวโมดูลนะครับที่จะมาผลิตความถี่เพื่อมาป้อนให้กับตัวหม้อแปลงของเรานะครับทีนี้ตัวโมดูลเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเหลือแค่เราเทสนะครับส่วนบอร์ดนี้เรามาดูกันบ้างครับผมว่ามีตัวไหนน่าสนใจบ้างที่เราจะมาเช็คก่อนที่เราจะป้อนไฟเข้านะครับผมสังเกตเห็นตัว C นี่เห็นไหมจะมีคราบดำๆอยู่นะครับ C พวกนี้จะเป็น C clumping นะครับผม bypass สัญญาณที่ไม่ต้องการนะครับทิ้งลงกราวนะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งมองข้ามนะผมเดี๋ยวเพื่อความชัวร์นะผมจะหยิบ C 2 ตัวเนี้ยเอามาวัดดูก่อนนะครับโอเคนะครับผมถอดออกมาเรียบร้อยนะครับสำหรับตัว C ไมล่า2ตัวนี้นะผมค่าความจุอยู่ที่นะครับ104นะครับวิธีดูง่ายๆนะครับ104ยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ104คือค่าความจุของตัวคาปาซิเตอร์ตัวนี้นะครับ4ตัวสุดท้ายคือตัวเติม0นะครับคิดง่ายๆนะผมสมมติมีอยู่10แล้วเติม0อีก4ตัวนะครับผมเท่าไหร่ครับ100,000เท่ากับ 0.1 ไมโครฟาราดนะครับผมอันนี้ค่าแรงดันที่เขาสามารถทนได้นะครับผมก็คือ250โวลต์นะครับถ้าจะเปลี่ยนนะครับผมก็ต้องใช้ค่าเท่านี้หรือมากกว่านี้ก็ได้นะครับผมแต่ค่าความจุนะครับห้ามต่ำกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมใช้เครื่องมือวัดโดยการเอาตัว RLC meter นะครับผมมาวัดให้ดูนะครับว่าความจุมันยังคงเหลือที่เท่าไหร่นะครับตัวนี้นะครับผมใช้งานง่ายมากนะครับปึ๊บพับมันลงนะครับผมแล้วกดตรงนี้มันก็จะโชว์บอกนะครับว่าเนี่ยก็บอกเป็นคาปาซิเตอร์นะผมเห็นไหมครับความจุอยู่ที่84นาโนนะครับผมแต่ค่าที่เราวัดได้เมื่อกี้ก็เทียบเท่ากับ100นาโนฟาราดนะผมแสดงว่าค่าลดใช่ไหมฮะอันนี้ค่าลดนะครับผมใช้ไม่ได้นะครับต้องเปลี่ยนนะครับผมดูอีกตัวครับ
ปึ๊บล็อกขาปั๊บตัวนี้เป็นไงตัวนี้ก็ 19.23 โอเคตัวนี้ค่อนข้างดีนะผมถึงหน้าตาจะไม่ดีแต่ว่าความจุเขาดีมากนะครับผม 99.23 ถือว่าโอเคนะครับผมตัวนี้เสียนะครับเอาทิ้งไปนะครับผมตัวนี้ดีเก็บไว้หรือเราจะเปลี่ยนทั้งคู่ก็ได้นะผมเพื่อความชัวร์นะครับเพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้ใช้งานไประยะหนึ่งมันก็จะมีค่าเสื่อมของเขานะผมลดถอยลงนะผมก็เหมือนกับที่ผมวัดให้ดูนะครับจาก100นาโนฟาราดก็เหลือแค่80กว่าเองนะครับผมส่วนตัวต่อไปนะผมอันนี้คืออะไรนะครับอันนี้คือไดโอดบลิดนะผมประกอบด้วยไดโอดต่อข้างในอยู่4ตัวนะผมจะบอกว่าอนุกรมหรือว่าขนานก็ไม่ใช่นะครับผมเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูนะครับผมตรงกลางคือไฟ AC นะผมคือเขาจะมี4ขานะครับ4ขาตรงกลางคือไฟ AC เข้านะครับผมขาขอบด้านซ้ายคือเป็นไฟลบนะด้านข้างคือไฟบวกนะครับผมวิธีเช็คง่ายๆสำหรับตัวไดโอดนะผมง่ายมากนะครับจะใช้มัลติมิเตอร์ที่เป็นดิจิตอลนะครับหรือว่าอนาล็อกก็ได้นะครับให้ดูง่ายๆยกตัวอย่างดิจิตอลก่อนแล้วกันดิจิตอลเราก็ตั้งไปย่านนะครับผมไอ้ลูกศรเนี่ยลูกศรตัดนะครับแล้วก็เปลี่ยนโหมดเซตปุ๊บให้มันขึ้นนะครับขึ้นแบบนี้นะครับผมก็คือย่านวัดไดโอดนะครับผมแต่ตัวนี้เขาจะวัดเป็นแรงดันตกค่อมหรือค่า VF นะครับผม Voltage Revert นะครับแรงดันตกค่อมวัดก็คือยึดอย่างเช่นยึดบวกหรือลบก็ได้นะครับผมคือวัดที่ AC ยังไงก็ต้องไม่ขึ้นนะครับแต่นี่คือมันอยู่ในวงจรนะครับผมถ้าออกมาข้างนอกมันจะไม่ขึ้นนะครับมันจะเป็น Infinity สมมุติลบอย่างนี้นะผมเราก็ยึดเลยเป็น over limit นะผมถ้าสลับข้างนะครับมันจะมีแรงดันตกค่อมเห็นไหมฮะ 0.5 นะครับส่วนนี้ฝั่งบวกก็เช่นกันนะครับผมเห็นไหมฮะ 0.5 นะครับแต่กลับด้านจะไม่ขึ้นนะครับนี่นะครับโทษทีอีกรอบนะครับวิธีวัดนะผมก็คืออ้างยิงข้างใดข้างหนึ่งก่อนนะผมอย่างเช่นเราจะวัดข้างลบนะลบเราก็เอามิเตอร์แช่ไว้ที่ลบนะครับวัดปุ๊บจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับคล้ายๆกับมิเตอร์เข็มนะครับผมสลับด้านจะมีแรงดันตกค่อมที่ตัวไดโอดนะผมเห็นไหม 0.53 นะครับ 0.53 ด้านบวกก็เหมือนกันนะครับด้านนี้เราเลื่อนมา0.53 นะครับแต่สลับด้านก็ต้องไม่ขึ้นนะครับต้องขึ้นเป็น OL หรือว่า over limit นะครับก็คือเกินค่าที่เขารับได้นะผมก็คือ Infinity นั่นเองนะครับโอเคเรียบร้อยสำหรับไดโอดนะครับผมตัวคาปาซิเตอร์ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับพอดูง่ายๆครับผมถ้าเป็นคาปาซิเตอร์แบบอิเล็กโทรไลต์นะครับอันนี้หรือแบบกระป๋องภาษาทางการคืออิเล็กโทรไลต์นะครับเรียบหัวเรียบนี่คือยังไงก็ใช้ได้ครับผมส่วนมากคือตามประสบการณ์ที่ผมเคยเจอนะถ้ามันลดค่าหรือว่ามันมีปัญหาเนี่ยไอตัวนี้มันจะบวมขึ้นนะผม
บางทีดันเอาจนพลาสติกตัวนี้หลุดออกมาเลยนะครับโอเคเดี๋ยวจะมาประกอบโมดูลนะครับโมดูลเข้าไปนะครับส่วน Q3 Q4 เนี่ยจากที่ผมค้นหาข้อมูลใน Google นะผมเขาใช้เป็น Thunder MOSFET นะผมตัวนี้นะครับผมใช้เป็นเบอร์ IIF 740นะครับผมทนแรงดันได้ที่400โวลต์นะครับก็น่าจะเพียงพอนะครับเพราะว่าแรงดันที่มาตกค่อมผ่านตัว Rectify แล้วนะผมยังไงก็อยู่ประมาณที่400โวลต์ก็ครอบคลุมอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวมาประกอบกันนะครับผมก่อนที่จะประกอบโมดูลนะครับผมอันดับแรกผมจะวิธีประกอบนะผมก็เอาอุปกรณ์ที่ตัวเล็กหรือต่ำที่สุดนะผมเข้าไปก่อนนั่นก็คือตัว C ตัวนี้นะผม2ตัวที่เราถอดออกมาเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นตัวไมล่าตัวสีน้ำตาลแบบนี้นะครับผมค่าความจุก็104เหมือนกันนะครับผมก็100นาโนนะครับ100นาโนอันนี้630โวลต์นะครับผมก็ทนแรงดันได้สูงกว่านะครับแต่ค่าความจุยังเท่าเดิมนะครับผมจะถ่ายไปก่อนนะครับค่อยตัวตามด้วยตัวโมดูลนะครับผมแล้วก็ตามด้วยตัว MOSFET นะครับเดี๋ยวขอประกอบแป๊บหนึ่งนะครับตัว C กับตัวโมดูลนะผมยัดเข้าไปเรียบร้อยนะผมเห็นไหมลายเป็นแบบรุ่น Limited Edition เลยนะผมห้ามลอกเลียนแบบเลยนะหรือใครจะลอกเลียนแบบก็ได้นะผมคงจะก๊อปกันยากครับผมงานนี้นะครับโอเคนะเหลือแค่ใส่ตัว MOSFET นะผมอันนี้เราอาจจะหาอะไรมากั้นเพื่อกันช็อตเพราะว่าเราต้องใส่ตัวนี่นะครับผมฮีทซิงค์นะครับเดี๋ยวตัววงจรนี้จะไปแตกกับฮีทซิงค์เดี๋ยวก็ช็อตอีกนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวจะมาประกอบให้เสร็จนะผมเดี๋ยวจะมาเทสกันนะครับว่าผลลัพธ์ที่ออกมาจะเป็นยังไงบ้างนะครับและณตอนนี้เราก็ใส่MOSFETเรียบร้อยนะครับผมลายเป็นขาดก็ต้องจำเป็นต้องโยงสายไฟแบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวจะมาทดลองนะครับผมต่อไฟเข้านะครับผมที่จุดนี้นะครับลายนิวตันนะผมแต่เราจะยังไม่ต่อปลั๊กตรงนะผมจะใช้ตัวหลอดไฟนะผมแทนฟิลนะฮะเผื่อวงจรมีปัญหาก็จะเซฟอุปกรณ์ได้นะครับผมหรือไม่ระเบิดใส่หน้านั่นเองนะครับเดี๋ยวขอต่อก่อนนะครับก็สายนะครับผมนี่นะครับด้านหนึ่งแล้วก็บัตรคีย์ไฟเข้านะครับนี่นะครับอีกด้านหนึ่งเราก็ใส่หลอดนะครับผมเห็นไหมครับปลายสายของหลอดไฟก็มาต่อใส่นี่นะครับโอเคเดี๋ยวมาต่อปลั๊กนะครับจุดที่ไฟจะออกนะผมคือคาปาซิเตอร์ตัวนี้นะครับผมเราก็มาวัดค่อมคาปาซิเตอร์ตัวนี้ได้นะครับเพราะตัวนี้เขียนไว้ว่า100โวลต์นะครับ470ไมโครฟาราดนะครับผมอันดับแรกเอาตรงนี้มันรอดก่อนนะฮะเดี๋ยวจะเสียบปลั๊กนะครับผมนี่ปลั๊กไฟมาแล้วถ้าแดงวาร์ปแดงติดค้างเนี่ยถือว่าไม่ผ่านนะครับผมขอเสียบแวบแล้วก็หายอันนี้พอได้ลุ้นนะครับ
1 2อ้าวพอได้ลุ้นครับผมงานนี้ระวังตัวนี้ดีนะครับผมอันตรายไว้ตรงนี้ใกล้ๆแล้วกันไฟตรงนี้นะครับวัดหน่อยสิมีไฟมาครับผม86โวลต์นี่ไงเข้าทางเราครับเข้าทางเราแล้วแรงดันตกค่อมตัวมอสเฟตนะผม2โวลต์นะครับ 2.2 โวลต์โอเคตัวต่อไปความถี่ที่ออกมานะผมจากตัวหม้อแปลงนะผมที่โมดูลสร้างความถี่ขึ้นมานะผมอยู่ที่59กิโลเฮิรตซ์นะครับผมก็ถือว่าใช้ได้นะผมย่านความถี่ของสวิตชิ่งก็อยู่ประมาณ60ขึ้นไปนะผมถึง100กว่าเลยนะครับผมนี่นะครับงั้นขอถอดปลั๊กก่อนนะครับผมปึ๊บถอดปลั๊กแล้วทำไงต่ออย่าลืมดิสชาร์จตัวคาปาซิเตอร์นะครับแล้วก็หลอดเดิมนี่แหละมาดิสชาร์จออกนี่นะครับหนูเห็นไหมฮะวาร์ปเลยโอเคตอนนี้ก็สามารถจับได้แล้วโอเคนะครับถือว่าใช้ได้นะเดี๋ยวก็จะมาประกอบลงฮิตซิงค์นะผมมอสเฟตก็อุ่นๆนะครับถือว่าอุ่นโอเคเดี๋ยวประกอบกันนะครับเดี๋ยวจะมาเทสเสียงเพราะว่าเมื่อกี้เราแค่ชุดจ่ายไฟทีนี้เราจะมาฝั่งขยายนะครับผมหลังจากที่เราประกอบชุดจ่ายไฟนะครับผมชุดนี้เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยนะครับผมก็มาเช็คที่ชุดภาคขยายนะผมจากที่เช็คดูนะผมดูเผินๆนึกว่าคลาสดีนะครับแต่ตัวนี้ไม่ใช่เป็นภาคขยายแบบคลาสดีนะผมเป็นแบบคลาส H นะครับก็คือเป็นชุดไฟเลี้ยงเดี่ยวนะครับอันนี้จะแบ่งแรงดันมาให้กับชุดขยายนะครับขยายมี4ตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้เป็น MOSFET ที่จ่ายไฟให้กับชุดขยายอีกทีนะครับผมตอนนี้ผมเจอว่านะครับเดี๋ยวผมจะเสียบไฟเข้าแล้วก็ตรงนี้เป็นขั้วต่อลำโพงนะผมคอนเนคเตอร์2ตัวนี้นะครับอันนี้เป็นปรับปรีโทนคอนโทรลนะครับผมคือปรับของแจ็คชุดนี้นะครับด้านหลังตัวนี้เดี๋ยวต่อไฟแล้วก็มาวัดไฟตรงเอาต์พุตของลำโพงให้ดูนะครับว่ามันผิดปกติยังไงเสียบไฟเข้าก่อนนะครับนี่นะครับผมตอนนี้ตั้งที่ย่าน DC นะครับเห็นไหมครับผมมีไฟรั่วออกมา4โวลต์ถ้าต่อเข้ากับลำโพงแล้วก็เปิดเครื่องเสียงของดังเพราะน่าดูน่าจะดอกพังไปด้วยนะครับผมถ้าอาการแบบนี้คือเปิดขึ้นมาปุ๊บควรจะใกล้เคียงศูนย์ที่สุดนะครับผมขณะที่ยังไม่มีสัญญาณป้อนเข้ามานะครับเดี๋ยวจะมาไล่เช็คแล้วก็จัดการเจ้าตัวภาคขยายไปนะครับมาดูกันต่อครับสำหรับจากที่ผมเช็คไปนะครับผมสำหรับตัวชุดขยายของเจ้าคลิปนี้นะครับผมก็สาเหตุหลักๆก็จะมาจากตัว power MOSFET นะผมสำหรับที่ท
การขยายเสียงให้สำหรับตัว power นะครับผมแล้วก็ลำโพงณจุดนี้นะแล้วก็อุปกรณ์ย่อยๆคือพวกชิปพวกนี้นะครับผมชิปแล้วก็ตันเตอร์ชิปที่ปัญหาเช่นกันนะครับแล้วก็ชิป IC ตัวนี้นะผมตัวหลักที่เป็นตัวไดเวอร์ให้กับตัว MOSFET นะ MOSFET จะเป็นแบบ2ชนิดนะผมเป็นชนิด N แล้วก็ชนิด P นะผม N channel แล้วก็ P channel ผมมาเจอว่าตัวหนึ่งนะครับผมเคยเจอไหมครับเฟดด้านหลายๆคนอาจจะยังไม่คุ้นเคยนะครับผมอาการเฟดด้านก็คือเราวัดไม่ช็อตนะครับผมแต่ว่าเวลาจุดชนวนนำกระแสอย่างเงี้ยไม่นำกระแสให้เรานะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับผม N channel อันนี้ก็ N channel นะครับผมเรามาเจอว่าตัว P channel เนี่ยวัดเทียบให้ดูนะวัดค่า2ค่า3นะครับผมค่า2ค่า3จะเป็นเหมือนไดโอดนะผมขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะสลับกันนะครับผมนี่นะครับดูค่าตัวนี้นะครับผมอันนี้ค่านี้ส่วนตัวนี้นะครับดูครับผมค่าเขาไม่เท่ากันครับผมตัวเมื่อกี้ขึ้นประมาณ10แต่อันนี้ขึ้นอยู่ที่30นะครับผมตั้งย่านที่ R คูณ1นะครับแต่ถ้าเราเทียบกับของใหม่นะครับผมของใหม่นั้นนะครับตัวนี้เป็นเบอร์ IRF 9540นะครับผมเป็นแบบ P channel นะครับนี่ครับสลับด้านกันดูค่าครับจะขึ้นประมาณ10นะครับตัวนี้ก็ต้องเท่ากันนะครับผมจะตัดปัญหาโดยการผมจะเปลี่ยนใหม่ยกชุดนะครับผมสำหรับตัว power MOSFET นะครับฝั่งนี้ฝั่ง N อันนี้ฝั่ง P นะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนเข้าไปเดี๋ยวก็จะมาวัดไฟที่จุดออกลำโพงนี่นะครับว่ายังจะเป็น4โวลต์อยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับผมและตอนนี้ผมก็ใส่ตัว MOSFET นะครับผมเข้าไปเรียบร้อยนะผม4ตัวนี้นะครับตอนนี้จ่ายไฟเข้าแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาวัดไฟที่จุด Output ตรงนี้นะครับผมตั้งย่านที่60โวลต์นะครับว้าวนะครับขึ้นเป็น0ตอนนั้นขึ้นไป4โวลต์นะครับแล้วก็จุดวัดต่อมานะครับผมถ้าเป็นระบบขยายเสียงที่เป็น MOSFET นะผมเขาจะมีไฟเลี้ยงของเขาอยู่ประมาณระดับหนึ่งนะครับจะไม่เป็น0โวลต์หรือว่า 0.7 เหมือนตัวที่เป็นระบบขยายแบบทรานซิสเตอร์นะครับผมนี่นะครับก็จะมีไฟมาเลี้ยงอยู่ 2.8 โวลต์นะครับอยู่เลี้ยงประมาณนี้นะครับผม3โวลต์ 2.8 โวลต์อันนี้ถือว่าใช้ได้นะครับไม่มีไฟรั่วออกตรงลำโพงนะครับผมทีนี้เดี๋ยวผมจะมาลองประกอบเข้ากับตัวนี้นะครับผมตัวบอร์ดของเขานะครับว่าจะมีเสียงสัญญาณเสียงออกหรือเปล่านะครับผมโอเคเดี๋ยวขอประกอบก่อนแล้วกันนะครับและนี่นะครับผมก็ประกอบตัวบอร์ดซับวูฟเฟอร์นะครับเสร็จเรียบร้อยนะผมยัดเข้าลงแท่นแล้วเราจะมาเทสกันนะผมโดยจะใช้ตัวปากคีบนะครับในการต่อระหว่างตัวบอร์ดไปหาตัวลำโพงนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวจะมาเริ่มเลยนะครับลำโพงที่ใช้นะเดี๋ยวผมจะขอใช้เป็นลำโพง10 นิ้วรถยนต์ก่อนนะผมอันนี้โหลดที่4 โอห์มนะครับมาฟังดูซิว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวขอต่อก่อนนะครับสายสัญญาณเข้านะครับผมเข้าตรงนี้นะครับไลน์อินนะครับผมส่วนตัวนี้ก็เป็นอินเหมือนกันนะครับแต่เป็นไฮเลเวลก็คือสัญญาณที่มาจากลำโพงมาเข้าตัวนี้เลยสำหรับรุ่นที่ไม่มีตัวสัญญาณโลนะครับผมแล้วก็ไฟนะครับผมเสียบเข้าตรงนี้ได้เลยเปิดสวิตช์ในสวิตช์นะครับผมจะมีให้เลือก
สนะครับผม0องศากับ180องศาแล้วก็ออนนะครับผมจะมีแบบออโต้กับออนเลยนะครับอันนี้เลือกเป็นออโต้นะก็คือถ้ามีสัญญาณปุ๊บเขาก็จะทำงานของเขาเองนะครับผมเสียงมาแล้วนะอันนี้ความถี่อยู่ที่120องศานะเดี๋ยวปรับลงไปที่40นะอาจจะต้องใส่หูฟังนะครับผมเพราะว่าความถี่ต่ำบางทีไมโครโฟนอาจจะตอบสนองได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับผมขอเร่งมาหน่อยครับผมจะได้ยินชัดเจนหน่อยนะครับผมโอเคนะถือว่าใช้ได้แล้วนะผมสำหรับตัวคลิปนะครับผมซับ12นะครับผมรุ่นนี้ใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะฮะถ้าไปประกอบลงตู้ในยิ่งดีใหญ่เลยครับผมเสียงจะได้ชัดเจนกว่านี้นะเพราะว่าเป็นซับขนาด12นิ้วนะครับผมโอเคยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะผมคลิปใหม่ๆเดี๋ยวผมจะทำมาให้ทุกคนชมนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับ